เสร็จอ่ะฝนกำลังจะตกแล้วเนี่ยโอเคตัดก็ตัดมัวแต่เล่นมือถืออยู่ได้ไปเร็ว เดี๋ยวสักกรรมผมได้เล่นคือตาย่าหายไปไหนวะๆฮะอย่าบอกว่าเครื่องตัดหญ้าหายนะพี่คือตาย่าหายหนูว่าแล้วบ้านเรามันมีขโมยจริงๆอ่ะเอาพี่ทำไมไม่เอาเก็บไปไว้ข้างในอ่ะไอ้ไว้นี่น้องผู้ไอ้จะตัดอยู่มันตัดจะมันเสียเตื้อหนูเห็นข่าวอ่ะขโมยกำลังระบาดขโมยมีหลานน้องไม่ได้จะมี รั้ วด้วย ขโมยรถหนูบอกแล้วอ่ะให้เก็บเข้าบ้านก็ไม่ยอมเก็บ แล้ว ทีนี้จะเอาที่ไหนมาตัดได้เอาตังค์เฮ้ต่อไปได้มาพี่ต้องเก็บไปไว้ในบ้านเลยนะเดี๋ยวหนูจะสั่งให้คนอย่างพี่วัวไม่หายก็คงไม่ล้อมคอกสินะ